านศิลป์จะโบยบินมอบความสุขทุกแห่งหนเพื่อตอบแทนความศรัทธาของมหาชนและแฟนๆทุกคนที่เมตตาเสียงพินแคนขับกล่อมใจไทยอีสานสร้างตำนานหมอลำล้ำสมัยเสียงอีสานขอฝากไว้ในดวงใจน้อมรับใช้ด้วยผลงานประการตาหมอลำเสียงอีสานและวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ขอนำพาผู้